สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดโคคาโคล่านะครับผม 1.25 ลิตรนะครับผมจะนำไอ้ตัวส่วนก้นนะครับมาทำของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกครับผม